กลุ่มแรกเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวทะลวงเลือดดอกคำฝอยใบแปะก๊วยแล้วก็ขิงแห้งครับเขาจะช่วยเพิ่มในเรื่องของความยืดหยุ่นของหลอดเลือดสูบฉีดได้ทั่วร่างกายครับเลือดจะไม่หนืดตัวออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยมันถูกลำเลียงไปหล่อเลี้ยงทั่วร่างกายได้อย่างสะดวกส่งผลทำให้สมองรู้สึกปลอดโปร่งหัวโล่งจะรู้สึกกระปี้กระเป๋านะครับนี่แหละครับเป็นส่วนผสมของสมุนไพรไทยนะครับที่เขามีงานวิจัยว่าสามารถช่วยในเรื่องของเลือดได้จริงๆ